ณพระราชวังดามะภายในห้องทรงงานของเจ้าชายอันดาโอรสองค์เดียวของราชานารายณ์ที่ยังไม่ได้เข้าพิธีอภิเษกสมรสทั้งที่พระชนษาหรืออายุก็30 ปีแล้วพระบิดาจึงหาคู่มาให้โดยเป็นเจ้าหญิงต่างเมืองทั้งสองฝ่ายรู้จักกันดีทั้งที่เจ้าชายกับเจ้าหญิงนั้นไม่ได้ชอบพอกันเลยเพราะเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆรักกันแบบพี่น้องจะให้เป็นอย่างอื่นเห็นทีจะยากเจ้าทั้งสองก็ลองคบกันดูก่อนก็ได้อันดาท่านพ่อข้าบอกท่านพ่อแล้วข้ากับองค์หญิงไลลาเรารักกันแบบพี่น้องจะให้ข้ารักแบบอื่นเป็นไปไม่ได้หรอกท่านพ่องั้นเอาอย่างนี้นะพ่อจะส่งเจ้ากับเจ้าหญิงไลลาไปเที่ยวพักผ่อน2 ต่อ 2เพื่อว่าเจ้าทั้งสองจะเปลี่ยนใจแล้วแต่ท่านเถิดท่านพ่อเอาที่ท่านพ่อสบายใจก็แล้วกันได้งั้นอีก2 วันข้างหน้าข้าจะส่งเจ้ากับองค์หญิงไลลาไปทัวร์ต่างประเทศตกลงตามนี้นะราชานารายณ์ตบไหล่องค์รัชทายาทเบาๆก่อนจะเดินยิ้มออกจากห้องไปอย่างสบายใจทางด้านเจ้าชายอันดาก็แอบใส่หน้าเล็กน้อยเหนื่อยใจกับพระบิดาที่พยายามจับคู่ให้ทั้งที่ตนมิได้สมัครใจณรัฐคัสมารัฐเล็กๆที่มีเขตแดนติดกับรัฐดามะเจ้าชายอันดานั่งจิบน้ำชาอยู่ที่ศาลากลางสวนดอกไม้กำลังหารือกับเจ้าหญิงไลลาถึงความประสงค์ของพระบิดาที่จะจับคู่ตนทั้งสองโดยไม่ได้สมัครใจเมื่อเจ้าหญิงได้ฟังก็ตื่นเต้นที่จะได้ไปเที่ยวตั้งแต่เล็กจนโตจนอายุ20นางยังไม่ได้ไปเที่ยวต่างเมืองเลยอะไรนะท่านพี่ท่านลุงจะส่งเรา2 คนไปเที่ยวต่างประเทศงั้นเหรอคะใช่ดูเหมือนว่าท่านพยายามจะจับคู่เราให้ได้เราก็ทำให้ท่านสมหวังสิคะท่านพี่เจ้าว่าอะไรนะชิกหนุ่มหันมามองหน้าเจ้าหญิงไลลาด้วยความสงสัยคือน้องหมายถึงเราก็ไปเที่ยวต่างเมืองตามความประสงค์ของท่านลุงนะคะน้องอยากออกไปเปิดหูเปิดตาบ้างอยู่แต่ในวังน่าเบื่อจะตายพี่บอกท่านไปแล้วว่าแล้วแต่ท่านเห็นท่านว่าอีก2 วันข้างหน้านี่แหละเจ้าเตรียมตัวไว้เถอะได้ค่ะท่านพี่องค์หญิงผู้อ่อนโยนยิ้มไม่หุบที่จะได้ออกจากวังไปเปิดหูเปิดตาบ้างเธอดูมีความสุขอย่างเห็นได้ชัดเจ้าชายอันดารักและเอ็นดูองค์หญิงผู้นี้เหมือนน้องสาวเห็นนางมีความสุขเขาก็พลอยมีความสุขตามไปด้วยแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้พี่ดีใจนะที่เห็นเจ้ามีความสุขเอาละเห็นทีพี่จะต้องกลับก่อนนะพี่มาบอกแค่นี้แหละชิกหนุ่มพูดพลางลุกขึ้นเดินไปที่ม้าคู่ใจที่มีวาทาองครักษ์คอยดูแลอยู่ไม่ห่างเจ้าหญิงไลลาก็เดินไปส่งถึงที่เมื่อชิกหนุ่มขึ้นประทับบนอานม้าเรียบร้อยเจ้าหญิงไลลาก็โน้มศีรษะทำความเคารพพี่ชายก่อนที่ม้าตัวงามจะค่อยๆเดินออกไปอย่างช้าๆเมื่อเจ้าชายอันดากลับถึงพระราชวังก็ได้พบกับพระบิดากำลังสนทนาอยู่กับพี่ชายอย่างเป็นกันเองส่งเล่าถึงความหลังเมื่อประมาณ20 ปีก่อนตอนนั้นพระองค์ได้ไปเที่ยวกับกลุ่มเพื่อนๆที่เมืองไทยในจังหวัดเชียงใหม่และชอบบรรยากาศที่นั่นมากจึงได้ขอซื้อที่ดินจากชาวบ้านและได้ปลูกชาเขียวไว้โดยมีคนไทยคนหนึ่งดูแลให้อีกทีนานๆพระองค์จะแวะไปสักครั้งเมื่อท่านนาเซียเห็นหลานชายก้าวเข้ามาภายในห้องก็หันมาทักทายหลานรักทันทีอันดาเจ้ามาพอดีเลยท่านลุงท่านพ่อคุยอะไรกันอยู่ล่ะครับก็คุยเรื่องความหลังนะสิหลานชายนี่เจ้ารู้ไหมว่าพ่อเจ้าจะส่งเจ้าไปที่ใดท่านพ่อยังไม่ได้บอกข้าเลยท่านลุงอ้าวนี่เจ้ายังไม่ได้บอกหลานข้าหรอกเหรอท่านนาเซียหันไปตำหนิองค์ราชาผู้เป็นน้องชายก่อนจะหันหน้ามาที่หลานชายที่นั่งอยู่ตรงหน้าพ่อเจ้าจะส่งเจ้าไปที่ไร่ชาของลุงนะสิไร่ชาขั้นบันไดที่จังหวัดเชียงใหม่เมืองไทยเจ้ายังจำได้หรือเปล่าเมื่อตอนเด็ก
เจ้ายังเคยไปวิ่งเล่นอยู่เลยนะฝ่ายที่ถูกถามนั่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก็ยิ้มออกมาเขาจำได้ว่าสมัยเด็กๆเขาเคยวิ่งเล่นที่ไร่ชาเขียวๆต้นเตี้ยๆตัดแต่งพุ่มเรียบเสมอเป็นขั้นๆแบบขั้นบันไดอย่างสนุกสนานกับเด็กๆชาวเขาแถวนั้นที่พวกเขาล้วนแต่น่ารักแล้วก็นิสัยดียอมมาเล่นกับเขาทั้งที่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้เลยโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงผมเปียคนหนึ่งที่ทำแผลให้เขาตอนที่เขาลื่นหกล้มหัวเข่าถลอกเธอหายาแดงมาทาให้เขาแต่เขาก็จำชื่อเธอไม่ได้แล้วซึ่งความจริงเธอก็คือช่อเอื้องที่ตอนนี้เธอเป็นผู้จัดการดูแลไร่ชาที่พูดถึงนั่นเองจำได้ขอรับท่านลุงข้าดีใจที่จะได้ไปที่นั่นอีกครั้งท่านลุงไม่ไปด้วยกันหรอครับไม่ละวานเจ้าดูให้ลุงด้วยแล้วกันนะได้ครับท่านลุงในคืนนั้นเจ้าชายอันดานอนไม่ค่อยหลับพลิกไปพลิกมาจนวาทาต้องเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วงพระองค์เป็นอะไรไปหรอขอรับเหตุใดจึงนอนพลิกไปพลิกมานี่ก็ดึกแล้วนะขอรับข้านอนไม่หลับวาทาข้าตื่นเต้นที่จะได้ไปเจอคนคนหนึ่งผู้ใดหรือขอรับวาทาขยับเข้าไปใกล้ในตาเบิกกว้างบอกถึงความอยากรู้อยากเห็นชิคหนุ่มเห็นหน้าทะเลนของวาทาก็ปาหมอนใส่จอมสอดรู้ทันทีนี่แน่โอ๊ยไปแล้วขอรับวาทารีบกลับไปยังที่นอนของตนทันทีเกรงจะเจ็บตัวไปมากกว่านี้ทางด้านเจ้าชายก็พยายามนึกถึงเด็กผู้หญิงคนนั้นป่านนี้เธอคงโตเป็นสาวแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะเธอจะจำเขาได้หรือเปล่าคิดวนไปวนมาจนหลับไปโดยไม่รู้ตัวที่จังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทยณหมู่บ้านชาวเขาบนดอยสูงซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆมีบ้านเรือนไม่ถึง100 หลังคาเรือนตั้งอยู่ห่างๆกันสภาพภูมิประเทศเป็นดอยสูงต่ำต่างระดับอากาศเย็นสบายตลอดปียิ่งถ้าเป็นหน้าหนาวบนดอยแห่งนี้จะหนาวจับขั้วหัวใจคนที่นี่จึงมีอาชีพปลูกผักเมืองหนาวและปลูกไร่ชาขั้นบันไดซึ่งเป็นที่ชื่นชอบของชาวต่างชาติและชาวไทยเป็นอย่างมากนอกจากชาวบ้านจะมีรายได้จากอาชีพประจำแล้วยังมีรายได้เสริมจากการขายของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยเป็นไงช่อเอื้องวันนี้ขายดีไหมภูผาทักทายเพื่อนสาวที่นั่งขายสร้อยและกำไรที่ทำจากเถาวัลย์แห้งให้กับนักท่องเที่ยวอยู่ภายในร้านริมทางหน้าไร่ชาก็ขายได้เรื่อยๆนะนายล่ะภูไปส่งผักมาแล้วเหรอไปมาแล้ววันนี้ไปแต่เช้ามืดเพราะมีหลายเจ้าน่ะดีแล้วจะได้มีเงินเยอะๆช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะพวกเราต้องเตรียมตัวต้อนรับกันให้ดีๆเขาจะได้ประทับใจใช่แล้วนี่กินข้าวหรือยังเลยงั้นไปกินข้าวกันเถอะภูผาและช่อเอื้องสองเพื่อนซีซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปที่ร้านอาหารริมทางโดยมีคนงานหญิงในไร่มาเฝ้าร้านแทนแม่ค้าแถวนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเมื่อไปถึงร้านเขาก็ทำให้เลยเพราะรู้ว่าทั้งสองชอบกินอะไรแล้วก็ยกข้าวกะเพราไข่ดาวมาเสิร์ฟให้กับลูกค้าประจำทั้งสองมาแล้วจ้าป้าจัดให้เหมือนเดิมนะขอบคุณจ้ะป้าแหมช่างรู้ใจจริงๆทั้งสองลงมือรับประทานอาหารแล้วก็พูดคุยกันไปด้วยตามภาษาเพื่อนซีช่อเอื้องกับภูผาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆภูผามีอาชีพขับรถส่งผักให้กับชาวสวนเพื่อไปส่งที่ตลาดในเมืองตั้งแต่เช้ามืดส่วนช่อเอื้องมีอาชีพดูแลไร่ชาที่อยู่ติดกันซึ่งเป็นไร่ของนายทุนคนหนึ่งยามว่างเธอก็จะทำสร้อยและกำไลจากเถาวัลย์แห้งมาขายให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอาชีพเสริมหลังจากกินข้าวกลางวันกันเสร็จทั้งสองก็กลับไปทำหน้าที่จนพลบค่ำก็แยกย้ายกันกลับบ้านในทุกคืนก่อนนอนช่อเอื้องจะร้อยสร้อยคอกับสร้อยข้อมือเตรียมไว้ทุกวัน
กว่าจะนอนก็ดึกดื่นจนผู้เป็นแม่เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของลูกสาวช่อเอื้องอย่านอนดึกนักนะลูกหนูนอนดึกทุกคืนหน้าตาจะโทรมได้นะลูกประเดี๋ยวก็หาแฟนไม่ได้หรอกหาว่าแม่ไม่เตือนนะโถแม่หนูเพิ่งจะ27เองนะคะยังมีเวลาค่ะแม่ตอนนี้ขอหาเงินให้ได้เยอะๆก่อนแม่ไปนอนก่อนเถอะจ้าสักพักหนูก็จะนอนแล้วได้งั้นแม่เข้านอนก่อนนะพรุ่งนี้มีธุระแต่เช้าจ้าแม่หญิงสูงวัยเปิดมุ้งเข้าไปนอนก่อนลูกสาวมุ้งสีขาวแต่เก่าจนกลายเป็นสีครีมถูกกางขึงกับขื่อบ้านทั้ง4มุมเพื่อกันยุงบ้านเรือนในแถบนี้ไม่มีห้องส่วนตัวจะเป็นห้องโล่งใหญ่แต่ใช้วิธีกางมุ้งเป็นมุ้งใครมุ้งมันเพื่อกันยุงเป็นวิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่ก็มีความสุขเห็นได้จากการมีโฮมสเตย์ผุดขึ้นมามากมายไว้รองรับชาวต่างชาติที่ชื่นชอบวิถีชนบทแบบเรียบง่ายกินง่ายอยู่ง่ายใกล้ชิดธรรมชาติซึ่งคนที่นี่ยังคงอนุรักษ์มันไว้ไม่ให้สูญหายรุ่งสางของวันใหม่แสงสีทองสาดส่องขึ้นมาจากขอบฟ้าฝั่งตะวันออกผู้คนก็เริ่มออกไปทำหน้าที่ของตนผู้ผ่าก็ขนผักจากสวนผู้ว่าจ้างขึ้นรถอย่างขยันขันแข็งชอเอื้องก็ออกไปที่ไร่ชาเพื่อเตรียมนำใบชาที่เก็บได้มารวมกันที่เดียวรอคนมารับไปที่โรงงานอีกทอดหนึ่งก่อนจะออกไปจัดร้านขายของที่ระลึกของตนระหว่างที่ช่อเอื้องกำลังจัดร้านก็มีคนงานในไร่เดินตรงเข้ามาหาอย่างรีบร้อนคุณเอื้องคะเมื่อวานมีคนติดต่อขอเข้าชมไร่ชาของเราค่ะงั้นเหรอเขาจะมาวันไหนอะพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้แล้วทำไมเพิ่งมาบอกฉันเธอรีบไปเก็บความเรียบร้อยในไร่เลยนะตรงไหนไม่สวยไม่เรียบร้อยจัดการให้เรียบร้อยด้วยล่ะค่ะคุณเอื้องคนงานสาวรีบไปจัดการตามคำสั่งผู้จัดการทันทีคนงานในไร่หลายสิบคนทั้งชายและหญิงช่วยกันจัดแต่งทรงพุ่มใบชาให้สวยงามหลังจากเก็บยอดอ่อนออกไปแล้วรุ่นหนึ่งทั้งนี้ก็เพื่อความสวยงามและประทับใจของผู้ที่มาเยือนนั่นเองในเย็นวันนั้นผู้จัดการสาวก็เดินไปตรวจความเรียบร้อยภายในไร่เมื่อเห็นว่าเรียบร้อยดีก็เดินกลับเข้าบ้านที่อยู่ไม่ไกลนักวันนี้เธอกลับบ้านเร็วเพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้ามาต้อนรับคณะทัวร์ที่ติดต่อไว้ขณะเดียวกันที่สนามบินเล็กของเมืองดามะเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวกำลังพุ่งทะยานสู่ท้องฟ้ามุ่งหน้าไปยังไทยแลนด์โดยมีผู้โดยสารทั้ง4คนคือเจ้าชายอันดากับเจ้าหญิงไลลาและนักบินอีก2นายทั้ง2พระองค์ต้องการมาแบบสามัญชนโดยปกปิดสถานะเพื่อความคล่องตัวและความปลอดภัยชิคหนุ่มวัย30ได้กลับมาเที่ยวที่เมืองไทยครั้งนี้เป็นครั้งที่2โดยครั้งแรกพระบิดาและท่านลุงได้พาเขามาเที่ยวเมื่อตอนอายุประมาณ10 ขวบครั้งนั้นเขามีพระมารดามาด้วยหลังจากพระมารดาสิ้นพระชนม์พระองค์ก็ไม่ได้มาเที่ยวอีกเลยทั้ง2พระองค์ได้นอนหลับพักผ่อนบนเครื่องอย่างเต็มที่ซึ่งเดินทางในช่วงกลางคืนจนรุ่งเช้าก็ถึงที่หมายเครื่องบินเจ็ตร่อนลงที่สนามบินเล็กแห่งหนึ่งทั้ง2พระองค์เดินลงจากเครื่องบินด้วยความสดชื่นหลังจากที่ได้พักผ่อนมาเต็มที่ทั้งคืนซึ่งใช้เวลามากกว่า12ชั่วโมงกว่าจะถึงจุดหมายเมื่อทั้งสองลงจากเครื่องบินแล้วนักบินทั้ง2ก็ทำความเคารพและนำเครื่องขึ้นและบินกลับไปและอีก7 วันข้างหน้าพวกเขาจะมารับทั้ง2พระองค์2 นักท่องเที่ยวชายหญิงจากต่างแดนเดินลากกระเป๋าเดินทางใบย่อมออกไปที่ถนนที่มีรถโดยสารคันเล็กประจำทางจอดเรียงรายรอรับผู้โดยสารที่จะขึ้นไปบนดอยทั้ง2ขึ้นไปนั่งบนรถทำตัวไม่ต่างจากนักท่องเที่ยวทั่วไปแต่งกายก็ธรรมดาไม่โดดเด่นจึงไม่เป็นที่ผิดสังเกตเมื่อผู้โดยสารเต็มคันรถ2 แถวคันเล็กก็ค่อยๆแล่นออกไปมุ่งหน้าขึ้นดอยที่อยู่ห่างออกไปราว3 กิโลเมตรพ
ประมาณ15 นาทีก็ถึงที่หมายชาวบ้านก็เตรียมการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมาวันนี้ซึ่งไม่ใช่มีแต่คณะของเจ้าชายอันดาเท่านั้นยังมีคณะทัวร์อื่นๆมาพร้อมกันในวันนี้ด้วยทันทีที่รถโดยสารจอดสนิทนักท่องเที่ยวต่างก็กรูกันลงมาจากรถมาชื่นชมธรรมชาติอย่างตื่นตาตื่นใจขณะนั้นเป็นเวลาเช้าอากาศเย็นสบายก่อนจะแยกย้ายกันไปตามจุดต่างๆที่ตนต้องการแต่มีนักท่องเที่ยวชายหญิงคู่หนึ่งยังคงยืนรอคนที่เขาติดต่อไว้ให้มารับจังหวะเดียวกันกับช่อเอื้องก็เดินออกมาจากไร่พอดีเห็นทั้งสองยืนชะเง้อชะแงะก็เข้าไปสอบถามสวัสดีค่ะคุณทั้งสองเป็นนักท่องเที่ยวที่นัดเราไว้หรือเปล่าคะครับผมนัดไว้เองครับคุณคือผู้จัดการที่นี่ใช่หรือเปล่าครับใช่ค่ะฉันช่อเอื้องเป็นผู้ดูแลไร่ชาแห่งนี้ค่ะผมอันดาครับฉันไลลาค่ะยินดีต้อนรับคุณทั้งสองนะคะเชิญที่ไร่ได้เลยค่ะผู้จัดการสาวในชุดหม้อห้อมสีฟ้าสบายตาเชิญทั้งสองเข้าไปในไร่ชาที่ปลูกแบบขั้นบันไดเป็นชั้นๆมองไกลๆดูสวยงามมากช่อเอื้องเองก็ไม่เคยรู้ว่าเจ้าของที่แท้จริงเป็นใครรู้แต่ว่าเป็นชาวต่างชาติแต่ให้เสียอานนท์เป็นคนดูแลอีกทีเจ้าชายอันดามาในฐานะสามัญชนไม่ต่างจากนักท่องเที่ยวทั่วไปช่อเอื้องจึงไม่รู้มาก่อนว่าเขาคือเจ้าชายและเป็นคนที่เธอเคยวิ่งเล่นด้วยเมื่อสมัยเด็กๆแถมยังเคยทำแผลให้เขาอีกด้วยแต่ชิคหนุ่มคุ้นหน้าหญิงสาวแถมชื่อก็ยังคุ้นอีกด้วยคุณชื่ออะไรนะช่อเอื้องงั้นเหรอใช่ค่ะช่อเอื้องมีอะไรหรือเปล่าคะหญิงสาวหันกลับมาถามหนุ่มต่างแดนหนวดเฟิร์มที่เดินตามหลังมาติดผมว่าผมจำคุณได้นะเราเคยเจอกันเมื่อตอนเด็กๆไม่รู้ว่าคุณยังจำเด็กผู้ชายตัวเล็กๆที่วิ่งหกล้มจนหัวเขาถลอกได้หรือเปล่าอะไรนะคะเราน่ะเหรอคะเคยเจอกันมาก่อนช่อเอื้องขมวดคิ้วชนกันกรอกตาไปมาแต่ยังนึกไม่ออกจึงสาวเท้าเดินต่อไปพยายามคิดอยู่พักใหญ่แล้วก็หันขวับกลับมาฉันนึกออกแล้วคุณนั่นเองดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งนะคะผมก็ดีใจครับดีใจจริงๆเลยที่ได้เจอคุณอีกเด็กน้อยผมเปียหน้าตามอมแมมโตขึ้นสวยมากเลยนะครับได้ยินคำชมหญิงสาวก็เขินหนักเดินไปเด็ดใบชาริมทางไปโดยไม่รู้ตัวชายหนุ่มก็แอบยิ้มเวลาเธอเขินนี่ก็น่ารักไม่หยอกเดินมาได้ไม่นานก็ถึงบ้านพักบนจุดสูงสุดของไร่ชาขั้นบันไดถึงแล้วค่ะบ้านพักคุณทั้งสองแล้วเดี๋ยวเย็นๆดิฉันกับลูกน้องในไร่จะมานอนด้วยนะคะหมายถึงมาคอยอำนวยความสะดวกให้นะคะพักผ่อนตามสบายนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีคนนำอาหารและเครื่องดื่มมาให้ค่ะขอบคุณนะครับที่มาส่งด้วยความยินดีค่ะหากต้องการอะไรเพิ่มเติมยกหูโทรศัพท์หาดิฉันได้เลยนะคะครับชายหนุ่มมองดูรอบๆบ้านหลังใหญ่สีขาวมีระเบียงยื่นออกไปทางไร่ชาสำหรับยืนชมวิวมีเครื่องอำนวยความสะดวกครบครันดูสะอาดสะอ้านและน่าอยู่มากช่อเอื้องเดินกลับลงไปยังที่พักของเธอระยะทางห่างประมาณ50 เมตรจากเชิงเขาลงมาอย่างด้านล่างไม่นานหญิงสาวก็ถึงห้องซึ่งเป็นออฟฟิศที่เธอใช้เป็นร้านขายของที่ระลึกในตัวทันทีที่ก้าวเข้ามาที่ร้านเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นไม่ใช่ใครที่ไหนเสียอานนท์เจ้านายโดยตรงของช่อเอื้องนั่นเองสวัสดีค่ะนายแขก2 ท่านน่ะเหรอคะมาถึงเมื่อสักครู่ค่ะตอนนี้ดิฉันให้เขาไปพักที่บ้านเชิงเขาแล้วค่ะนายมีอะไรหรือเปล่าคะฉันจะบอกเธอว่าคนที่มาพักน่ะเขาเป็นถึงหลานเจ้าของไร่ชาแห่งนี้มาจากเมืองดามะดูแลท่านทั้งสองให้ดีๆอย่าให้ขาดตกบกพร่องเป็นนั้นขาดเข้าใจไหมรับทราบค่ะนายค่ะ
สวัสดีค่ะ เสียอานนท์ผู้ดูแลไร่ชาของท่านนาเซียกำชับกับช่อเอื้องผู้จัดการสาว เกือบจะหลุดปากบอกช่อเอื้องไปว่าเขาคือเจ้าชาย แต่ทางโน้นกำชับมาว่าไม่ให้บอกสถานะ จึงได้แต่กำชับเรื่องการเทคแคร์ให้ดีๆ นี่เขาเป็นถึงหลานเจ้าของไร่เลยนะเนี่ย ไม่ได้ เราต้องดูแลให้ดีๆซะแล้วเพื่อจะได้ขึ้นเงินเดือนกับเขาบ้าง ภูผาที่เพิ่งขับรถกลับจากตลาด เห็นช่อเอื้องอยู่ที่ร้าน จึงจอดรถและเดินเข้าไปทักทาย เอื้อง ลูกค้าที่นัดไว้มาถึงหรือยัง มาถึงแล้ว ว่าแต่นายเถอะมีแผนจะไปเที่ยวไหนบ้างล่ะ คุณไก่ เอ้ย คุณไก่ผาชมจันทร์ไง ที่นั่นน่ะ สวยงามมากนะ ยามค่ำคืนน่ะ ท้องฟ้าเปิด เห็นพระจันทร์เต็มดวงใหญ่ที่สุดเลยนะ เธอก็เคยไปนี่ ตอนเด็กๆน่ะ อ๋อ ที่นั่นน่ะเหรอ ใช่ มันสวยมาก พ่อกับแม่เคยพาฉันไปปลูกต้นไม้ ฉันยังร้องขอให้พ่อนอนค้างคืนเพื่อจะดูพระจันทร์ พ่อก็เลยพาฉันกางเต็นท์นอนที่นั่น ก่อนจะกลับลงมาตอนรุ่งสาง ใช่ สวยมาก ที่พาไปที่นั่นน่ะ เพราะเขามาฮันนีมูนกันใช่ไหม คงจะโรแมนติกน่าดูเลยล่ะ ม ฉันก็เดาเอาน่ะ ก็เห็นมากันแค่2 คน แล้วก็ดูสนิทสนมกันมาก ก็คิดว่าน่าจะมาดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์นั่นแหละ โอเค งั้นฉันขอไปเตรียมตัวก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกันตามเวลาที่นัดหมายนะ ได้ แล้วเจอกัน ฉันก็จะไปบอกลูกค้าให้เตรียมตัวด้วย แล้วภูผาก็กลับไปเตรียมตัวสำหรับการเดินทางในป่า วันรุ่งขึ้น ในคืนนี้ช่อเอื้องกับลูกน้องสาวในไร่ก็ขึ้นไปนอนที่บ้านพักเชิงเขาด้วย เพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินช่อเอื้องนั้น นอนดึกเป็นประจำเพราะเธอต้องร้อยสร้อยคอและสร้อยข้อมือไว้ขายที่ร้าน คืนนี้ก็เช่นกัน เธอก็หอบงานขึ้นมาทำบนเชิงเขาด้วย เจ้าชายอันดานอนไม่หลับ อาจเพราะแปลกที่จึงเดินออกมาสูดอากาศพลบค่ำแบบนี้อากาศเย็นสบายไม่ร้อน แล้วเขาก็ได้เห็นช่อเอื้องนั่งทำอะไรบางอย่างที่หน้าระเบียง ชายหนุ่มไม่รอช้ารีบเดินเข้าไปทักทายทันที สวัสดีครับคุณช่อเอื้อง ผมขอนั่งด้วยคนได้ไหมครับ ได้สิคะ เชิญค่ะคุณอันดาทำอะไรอยู่เหรอครับทำสร้อยคอแล้วก็สร้อยข้อมือค่ะ ขายดีมากเลยนะคะ นักท่องเที่ยวจะชอบมากเลย งั้นเหรอครับ ผมขอดูหน่อยสิครับ ได้สิคะ นี่ค่ะช่อเอื้องยื่นสร้อยคอที่ร้อยเสร็จแล้วให้เขาดู ชายหนุ่มหยิบสร้อยคอจากมือบางมาถือไว้ในมือ แล้วพินิจพิจารณาพลิกไปพลิกมาสร้อยคอขนาดสวมศีรษะได้ทำจากเถาวัลย์ป่าที่มีรูตรงกลางสีน้ำตาลเปลือกไม้ ถูกนำมาร้อยเรียงกับเส้นเอ็นใสดูสวยงามน่าชมไปอีกแบบ คนไทยช่างประดิษฐ์ประดอยเก่งจริงๆน่าทึ่งมากเลยนะครับ คุณนี่เก่งจริงๆ เส้นนี้ผมขอซื้อนะครับ ไม่ขายค่ะ อ้าวทำไมไม่ขายล่ะครับ ก็ดิฉันตั้งใจทำให้คุณต้อนรับการกลับมาเจอกันอีกครั้งของเรา2 คนไงล่ะคะ ขอบคุณมากเลยนะครับ ผมจะเก็บมันไว้อย่างดีเลยล่ะ ผู้รับก็พูดไปในขณะที่ผู้ให้ก็แอบเขินสุดขีด แล้วก็ต้องชะงักเมื่อชายหนุ่มเปลี่ยนเรื่องกระทันหันในขณะที่เธอกำลังฟิน จริงสิครับ ที่คุณบอกว่าจะพาผม2 คนไปเที่ยวน่ะ ไปที่ไหนครับ ผมว่าตรงนี้วิวก็สวยอยู่แล้วนะครับ อ๋อ ที่ผาชมจันทร์ค่ะ ภูผาเพื่อนดิฉันอาสาเป็นไกด์นำเที่ยวให้ เขาชำนาญเส้นทางดี ผาชมจันทร์ชื่อเพราะจัง คงจะสวยน่าดูเลยนะครับ ค่ะ ก็คงจะสวยนะคะ ดิฉันเคยไปครั้งเดียวตอนเด็กๆ แล้วนี่คุณยังไม่นอนอีกเหรอคะ ยังครับ ผมยังไม่ง่วง แล้วแฟนคุณล่ะคะ ชายหนุ่มทำหน้าแปลกใจ ใช่ เขายังไม่ได้บอกเธอนี่นา ว่าหญิงสาวที่มาด้วย เธอไม่ใช่แฟน แต่เป็นเหมือนน้องสาวมากกว่า คุณช่อเอื้อง หมายถึง
คุณไลลาน่ะเหรอครับ ใช่ค่ะ ขอโทษนะคะที่ละลาบละล้วง ไม่เป็นไรครับ คือเธอไม่ใช่แฟนผมนะครับ เราเหมือนพี่เหมือนน้องกันมากกว่าครับ งั้นเหรอคะ แล้วคุณก็เป็นหลานชายเจ้าของไร่ชาแห่งนี้ด้วยใช่ไหมคะ คุณรู้ ใครบอกคุณครับ ชิกหนุ่มขมวดคิ้ว หันไปถามเธอด้วยความสงสัย และอยากรู้ไปอีกว่า เธอรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับตัวเขา ก็เสียอานนท์คนดูแลไร่ชาที่เป็นคนไทย เจ้านายโดยตรงของฉันนะคะท่านบอกว่า คุณเป็นหลานชายเจ้าของไร่ชาแห่งนี้ ให้ฉันดูแลเทคแคร์ให้ดีๆนะคะ แค่นั้นใช่ไหมครับ ชายหนุ่มถามย้ำอีก เอ่อ ค่ะ แค่นี้ ทำไมเหรอคะ เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ คือทีแรกดิฉันคิดว่าคุณสองคนมาฮันนีมูนกันซิอีกนะคะ ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ ผมแค่มาพักผ่อนนะครับ อ๋อ แบบนี้นี่เอง งั้นคุณไปพักผ่อนก่อนเถอะค่ะ เดี๋ยวดิฉันก็จะเข้านอนเหมือนกัน พูดไปพลางก็เก็บลูกปัดเถาวัลย์ลงในกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆ ทันใดนั้นก็มีสร้อยเส้นหนึ่งร่วงลงพื้น ทั้งสองก้มเก็บพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ทำให้ศีรษะแทบจะชนกัน จมูกโด่งๆของชายหนุ่ม ชนเข้ากับจมูกมนของหญิงสาวอย่างนุ่มนวล สายตาทั้งสองประสานกัน ในใจก็สั่นระรัว สองคนอยู่ในภวังค์สักครู่หนึ่งก็รู้สึกตัว แล้วรีบลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ผมขอโทษครับ ไม่เป็นไรค่ะ เราไปพักผ่อนกันเถอะนะคะ พรุ่งนี้ตื่นขึ้นมาจะได้สดชื่น หญิงสาวพูดพลางหลบสายตาด้วยความเขิน หอบหิ้วของตนเองเดินเข้าไปที่ห้องพักที่ห่างออกไปไม่กี่เมตร ชายหนุ่มมองตาม ในใจก็แอบคิดว่า เธอช่างมีเสน่ห์น่าค้นหา ก่อนจะเดินเข้าไปยังห้องพักของตนเอง เมื่อเข้าไปภายในห้องนั่งเล่น ก็พบกับเจ้าหญิงไลลากำลังนั่งคุยโทรศัพท์ กับพระมารดาที่โทรมาถามไถ่องค์หญิง ที่ไม่เคยมาต่างบ้านต่างเมืองด้วยความเป็นห่วง แต่ก็วางใจที่มีเจ้าชายอันดาคอยดูแลอยู่ เพคะเสด็จแม่ แล้วลูกจะเก็บภาพสวยๆไปฝากนะเพคะ เพคะ พักผ่อนก่อนนะเพคะ เสด็จแม่ก็บรรทมได้แล้วนะเพคะ คิดถึงนะเพคะ แล้วหญิงสาวก็กดวางสาย พลันสายตาก็หันมาเจอพี่ชายเข้าพอดี อ้าว ท่านพี่อันดา ไปไหนมาเพคะ ไปสูดอากาศข้างนอกมาจ้ะ แล้วน้องยังไม่นอนอีกเหรอกำลังจะเข้านอนเพคะ พอดีเสด็จแม่โทรเข้ามาก็เลยคุยเพลินเลยเพคะ เข้านอนกันเถอะ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกัน คุณช่อเอื้องจะพาเราไปเที่ยว จริงเหรอคะท่านพี่ ดีจัง น้องจะได้เก็บภาพสวยๆไปฝากท่านแม่ด้วย ไปค่ะ พักผ่อนกัน แล้วทั้งสองก็แยกย้ายเข้าห้องพักของตนเองที่อยู่ติดๆกัน เช่นเดียวกับช่อเอื้อง หลังจากวางของในมือบนโต๊ะไม้ไผ่ร่างบางก็นั่งลงที่เตียงนอน สองมือบางยกขึ้นมาสัมผัสแก้มแดงระเรื่อ หลับตาพริ้ม นึกถึงหน้าผู้ชายคนนั้น เขาช่างดูสง่า แม้จะมีหนวดมีเคราแต่ก็ดูดีมีชาติตระกูล ทั้งที่เธอไม่รู้มาก่อนว่า ชายผู้นั้นคือองค์รัชทายาทแห่งรามะ หญิงสาวทิ้งร่างลงบนที่นอนช้าๆ คิดไปไกลจนหลับไปในที่สุด เช้าวันรุ่งขึ้น ภูผาก็มาแบบจัดเต็ม อุปกรณ์ครบ รวมถึงเต็นท์ที่พัก ภูผานั้นยังไม่ได้เจอหน้านักท่องเที่ยวทั้งสอง แต่ตั้งใจจะทำให้เขาประทับใจที่สุด ช่อเอื้องหันไปเห็นก็แอบขำเพื่อนชายที่จัดเต็มแบบไม่ปรึกษาใคร โอ้นี่นาย จะไปพักแรมหรือไงฮะ มาเต็มเลยนะ ไม่ได้หรอก ต้องทำให้แขกผู้มาเยือนประทับใจ ฉันน่ะรู้จักพื้นที่แห่งนี้ดี ว่าที่ไหนสวยน่าประทับใจบ้าง สมแล้วที่เป็นไก่ เอ้ย ไก่จริงๆ ของมันแน่อยู่แล้ว ว่าแต่ไหนล่ะ แขกของเธอน่ะ ลงมาหรือยัง ยังเลยประเดี๋ยวก็คงลงมานั่นแหละ อ้อ
นั่นไงลงมากันแล้วหญิงสาวมองไปทางไร่ชาขั้นบันไดที่เป็นทางเดินเล็กๆลดหลั่นกันลงมาสองหนุ่มสาวแต่งกายทะพันทะแมงเดินลงมาจากที่พักที่ตั้งอยู่บนเนินสูงของไร่ชาไม่กี่อึดใจทั้งสองก็เดินลงมาถึงร้านริมทางของช่อเอื้องที่มีภูผาและผู้จัดการสาวยืนรออยู่หญิงสาวหันไปมองเพื่อนชายข้างๆเพราะเห็นเขาเงียบไปภาพที่เห็นคือภูผาอ้าปากค้างชนิดตาไม่กระพริบนั่นเป็นเพราะเขาตะลึงในความน่ารักของเจ้าหญิงไลลาที่กำลังเดินตรงมาที่ร้านหญิงสาวคนนี้ช่างน่ารักถูกชะตาเขายิ่งนักจนช่อเอื้องต้องแอบสะกิดเมื่อสองหนุ่มสาวใกล้เข้ามาทุกทีเฮ้ยแกไอ้ภูตื่นเฮ้ยขอโทษทีว่ะฉันลืมตัวไปหน่อยไม่หน่อยละมากเลยละช่อเอื้องเหน็บเพื่อนชายทั้งที่ก็รู้แหละว่าผู้ผาคงตะลึงในความน่ารักจิ้มลิ้มของน้องสาวนายอันดาในขณะที่เธอก็แอบปลื้มนายอันดาเช่นกันเธอจึงคิดแผนอยากให้เพื่อนสมหวังและความจริงเธอก็รู้แล้วว่าทั้งสองคนนั้นมิได้เป็นคู่รักกันจึงเสนอให้ภูผาเทคแคร์ดูแลหญิงสาวผู้นั้นแทนส่วนเธอก็อาสาดูแลชายหนุ่มเองซึ่งภูผาก็รีบตกลงทั้ง4 คนออกเดินทางด้วยเท้าลัดเลาะไปตามเส้นทางเล็กๆของพรานป่าที่ภูผาคุ้นเคยเป็นอย่างดีป่าแถบนี้เขารู้จักทุกตารางนิ้วไม่มีหลงป่าแน่นอนจึงไม่มีใครพกเข็มทิศเข้าไปด้วยภูผานำทางไปจนถึงผาสูงซึ่งเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดสามารถมองเห็นทิวทัศน์สวยๆได้อย่างชัดเจนมีหมอกขาวไหลเป็นทางราวน้ำตกปกคลุมผืนป่าสีเขียวเบื้องล่างราวกับปุยนุ่นถึงแล้วครับผาชมจันทร์ไกด์หนุ่มหันมาบอกกับลูกทัวร์ที่เดินตามหลังมาชนิดที่เรียกว่าเหนื่อยหอบกันพอสมควรเจ้าหญิงไลลาเห็นภาพอันน่าทึ่งก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งวิ่งมายืนข้างๆไกด์หนุ่มแล้วหยิบมือถือออกมาเก็บภาพสวยๆตรงหน้าจุดนี้จะมีหมอกขาวปกคลุมบางๆจึงสามารถมองเห็นเมืองได้อย่างชัดเจนเพราะเป็นหน้าฝนแต่ถ้าหากเป็นหน้าหนาวจุดนี้จะไม่เห็นเมืองนอกจากทะเลหมอกดังนั้นในหน้าฝนแบบนี้จะไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวขึ้นมาพักจะมีก็แต่หน้าหนาวเท่านั้นสวยจังเลยค่ะคุณองค์หญิงเอวบางร่างน้อยหันมาที่ไกด์หนุ่มเพราะเธอยังไม่รู้จักชื่อเขาเลยผมภูผาครับคุณไลลาค่ะยินดีที่ได้รู้จักนะคะคุณภูผาเช่นกันครับคุณไลลาที่นี่สวยมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะที่พาเรา2 คนมาชมธรรมชาติอันน่าทึ่งและสวยงามเช่นนี้ขอถ่ายรูปหน่อยได้ไหมคะเจ้าหญิงไลลาขอเซลฟี่กับหนุ่มชาวเขาที่กำลังเขินทำตัวไม่ถูกแต่ยอมให้เซลฟี่ไปหลายช็อตโดยที่เจ้าชายอันดาก็ยืนยิ้มอยู่ข้างๆเขาดีใจที่เห็นน้องสาวมีความสุขแต่แอบสอดสายตาไปหาช่อเอื้องที่ยืนอยู่ข้างๆก่อนจะเอ่ยถามเบาๆออกไปแล้วเราจะไม่ถ่ายรูปกันบ้างเหรอครับคุณช่อเอื้องได้ค่ะเดี๋ยวดิฉันถ่ายให้นะคะผมหมายถึงถ่ายรูปคู่กันนะครับหญิงสาวอึ้งไปสักพักได้สิคะ2 คนถ่ายเซลฟี่กันไปหลายภาพแล้วภูผาก็นำสัมภาระไปวางลงที่ลานกว้างณจุดกลางเต็นท์ก่อนจะหันมาบอกกับทุกคนที่กำลังชื่นชมธรรมชาติด้วยความตื่นตาตื่นใจเอาละครับเดี๋ยวเราปักหลักกลางเต็นท์กันตรงนี้แล้วครับกลางคืนจะมองเห็นดาวบนท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะครับจริงเหรอคะคุณภูผาฉันอยากเห็นเร็วๆจังเลยคงสวยน่าดูเดี๋ยวเราดึกๆหน่อยนะครับได้เห็นแน่นอนครับคุณไลลาแต่ตอนนี้เรามาช่วยกางเต็นท์กันก่อนดีกว่านะกางเต็นท์ฉันทำไม่เป็นหรอกเดี๋ยวผมสอนให้ภูผาสอนหญิงสาวชาววังกางเต็นท์ที่พัก
เธอมีภูผาสอนตามขั้นตอนสองคนนี้เคมีตรงกันจึงไม่ต้องบอกอะไรมากประหนึ่งว่ามองตาก็รู้ใจแต่ชายหนุ่มก็ไม่เคยฉวยโอกาสเขาเป็นสุภาพบุรุษมากทำให้เจ้าชายอันดาหมายตาไว้ให้กับองค์หญิงไลลาซึ่งเปรียบเสมือนน้องสาวคนหนึ่งระหว่างเดินชมธรรมชาติรอบๆที่พักชิคหนุ่มก็เอ่ยถามหญิงสาวที่ยืนข้างๆคุณช่อเอื้องขึ้นมาบนนี้บ่อยเหรอครับเคยมาครั้งหนึ่งเมื่อตอนเด็กๆค่ะแต่ภูผาเข้ามาบ่อยนะคะถิ่นเขาเลยล่ะโดยเฉพาะหน้าหนาวเขาจะมาทำหน้าที่เป็นไกด์นำเที่ยวเพื่อหารายได้เสริมเขาจึงชำนาญเส้นทางในแถบนี้ดีค่ะงั้นเหรอครับดีจังมีรายได้เสริมกันทุกคนผมชอบนะครับคนขยันชายหนุ่มเอ่ยสายตาก็แอบหันไปมองหญิงสาวข้างๆนี่ขนาดมองข้างๆเธอยังสวยน่ารักแถมนิสัยก็ดีอีกด้วยยิ่งรู้จักเจ้าชายต่างเมืองก็ยิ่งชอบเธอคนนี้มากขึ้นไปอีกคืนนี้ทั้ง4 คนได้นอนค้างที่นี่เพื่อดื่มด่ำธรรมชาติบรรยากาศยามค่ำคืนให้เต็มที่ซึ่งเป็นเรื่องแปลกและตื่นเต้นมากสำหรับชาวต่างชาติ2 หนุ่มสาวต่างถิ่นนั่งดูเจ้าถิ่นทั้งสองย่างไก่ป่าที่หนังไก่กำลังสุกเหลืองกรอบส่งกลิ่นหอมน่ารับประทานนี่ครับไก่ย่างสูตรเด็ดลองชิมดูสิครับคุณไลลาภูผายื่นไม้ไผ่ที่เสียบไก่ย่างสีเหลืองทองให้กับเธอเจ้าหญิงไลลายิ้มแฉ่งรับไปอย่างเร็วเพราะอยากชิมเต็มทีเจ้าเอ้ยคุณกินด้วยกันสิอุ๊ยร้อนจังคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับเจ้าหญิงไลลาสะบัดมือออกหลังจากจับไปที่ไก่ย่างร้อนๆนั้นจนภูผาต้องรับไก่ย่างนั้นคืนไปและฉีกไก่ให้กับองค์หญิงด้วยตนเองเธอกินด้วยความอร่อยเพราะไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนส่วนช่อเอื้องก็ฉีกไก่ให้เจ้าชายอันดาได้ชิมเช่นกันเป็นอาหารป่าที่วิเศษที่สุดสำหรับพวกเขานี่เป็นครั้งแรกของราชาต่างแดนเขาได้กินของอร่อยได้มีเพื่อนใหม่ที่น่ารักและใจดีเป็นมิตรภาพที่ทั้งสองไม่มีวันลืมหลังจากกินอาหารเสร็จแล้วก็ได้พักผ่อนโดยที่เจ้าหญิงไลลากับช่อเอื้องนอนในเต็นท์ส่วนภูผาและชิคหนุ่มนอนนอกเต็นท์ช่วยดูแลความปลอดภัยไปด้วยเนื่องจากกลางคืนมักมีสัตว์เลื้อยคลานออกมาหากินจึงต้องคอยเฝ้าระวังมิให้ไฟดับแต่ก่อนเข้านอนทั้ง4 คนก็ได้ชื่นชมดวงจันทร์ท่ามกลางหมู่ดาวระยิบบนท้องฟ้าอย่างชัดเจนคืนนี้ฟ้าเปิดไม่มีเมฆฝนเหมือนคืนก่อนๆแต่หารู้ไหมว่ามรสุมกำลังก่อตัวโดยที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อนเนื่องจากเป็นปลายฝนต้นหนาวแล้วไม่น่าจะมีมรสุมในช่วงนี้ในคืนนั้นขณะที่ทุกคนกำลังหลับไหลความมืดดำทะมึนก็คืบคลานเข้ามาปกคลุมทั่วบริเวณพายุฝนหลงฤดูลูกใหญ่เทกระหน่ำลงมาทั้งฝนทั้งลมพายุพัดรุนแรงจนเต็นท์ปลิวละล่องหายไปบนท้องฟ้าทั้ง4 คนต่างก็วิ่งเอาตัวรอดหาที่หลบภัยกันอย่างทุลักทุเลคุณไลลาอยู่ไหนครับช่อเอื้องคุณอันดาอยู่ไหนกันครับภูผาตะโกนเรียกทุกคนแข่งกับเสียงฟ้าร้องและพายุฝนที่โหมกระหน่ำลงมาอย่างรุนแรงเขามองหาทุกคนแต่ไม่เจอแต่ในที่สุดก็ไปเจอกับสาวน้อยที่กอดต้นไม้เล็กๆไว้ด้วยความกลัวเมื่อหันมาเจอภูผาเธอก็วิ่งเข้าไปโอบกอดชายหนุ่มโดยไม่รู้ตัวหญิงสาวร้องไห้ตัวสั่นเทาทั้งกลัวทั้งตกใจต่างจากภูผาที่เขาชินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงแต่ไม่คิดว่าจะเกิดในช่วงนี้เท่านั้นเขาโอบกอดหญิงสาวร่างเล็กพร้อมลูบหลังเพื่อปลอบโยนไม่ต้องกลัวนะคะคุณไลลาผมอยู่ทั้งคนว่าแต่คุณเห็น2 คนนั้นหรือเปล่าครับหญิงสาวปาดน้ำตาสายหน้ามองหาพวกเขาทั้งสองก็ไม่เห็นแม้เงาประกอบกับพายุฝนรุนแรงขึ้นมาเรื่อยๆและความมืดก็ขึ้นมาปกคลุมภูผาจึงให้สาวน้อยขี่หลัง
แล้วพาเธอไปยังถ้ำแห่งหนึ่งที่เขารู้จักดี และมักใช้เป็นที่หลบภัยเมื่อยามคับขัน เป็นถ้ำเล็กๆไม่ใหญ่มากนัก น้อยคนที่จะรู้ว่าในป่าแห่งนี้จะมีถ้ำอยู่ด้วย แม้แต่ช่อเอื้องซึ่งเป็นคนพื้นที่เธอก็ยังไม่รู้มาก่อน ถึงแล้วที่นี่แหละปลอดภัยจากพายุที่สุดแล้ว แล้วท่านพี่กับช่อเอื้องล่ะป่านนี้จะเป็นยังไงบ้างท่านพี่คุณเรียกใครว่าท่านพี่นะชายหนุ่มทำหน้าชงนเจ้าหญิงไลลาจึงรีบแก้ตัวทันควันเพราะไม่อยากเปิดเผยสถานะก็ท่านพี่อันดาไงข้าฉันมักจะเอ่ยขานกันว่าท่านพี่กับน้องหญิงน่ะสาวน้อยเอ่ยแล้วหลบสายตาไปทางอื่นทำทีมองหาคนทั้งสองด้วยความเป็นห่วงซึ่งก็ได้ผลภูผาไม่ได้สงสัยอะไรต่อเดินออกไปเด็ดใบไม้บริเวณปากถ้ำมาสะบัดน้ำฝนทิ้งจนแห้งแล้วปูให้หญิงสาวได้นั่งและควานหากิ่งไม้แห้งบริเวณหน้าปากถ้ำที่ยังไม่เปียกมาก่อไฟเพื่อให้แสงสว่างและไออุ่นในขณะที่ช่อเอื้องกับชีกหนุ่มพลัดหลงจากสองคนนี้ไปอีกทางหนึ่งจากความมืดและไม่คุ้นชินเส้นทางหญิงสาวจึงพาชายต่างถิ่นเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆจนถึงกระท่อมของชาวเขาที่ไม่ได้ใช้งานมานานสภาพเริ่มผุพังเนื่องจากมันอยู่ติดกับเนินดินสูงและต้นไม้ใหญ่จึงไม่ถูกพายุพัดทำลายหญิงสาวพาชายหนุ่มเข้าไปพักอาศัยหลบฝนที่เริ่มซาลงบ้างแล้วโชคดีที่เธอมีไฟแช็กติดตัวมาด้วยจึงได้ก่อไฟให้แสงสว่างและความอบอุ่นซึ่งปลายฝนต้นหนาวแบบนี้แถมอยู่บนดอยสูงด้วยอากาศจะหนาวเย็นกว่าปกติอยู่แล้วไฟกองเล็กก็ถูกจุดขึ้นซึ่งภายในกระท่อมน้อยก็มีเศษไม้แห้งๆอยู่ชายหนุ่มต่างถิ่นที่เห็นความสามารถของสาวชาวดอยคนนี้ที่เธอทำอะไรได้คล่องแคล่วว่องไวกว่าหญิงสาวชาวเมืองที่เข้าอยู่เสียอีกเขาเก็บความประทับใจของหญิงคนนี้ไว้ทุกช็อตในกล้องถ่ายรูปเล็กๆที่พกติดตัวมาด้วยเขาไม่ค่อยถ่ายภาพด้วยมือถือแต่จะถ่ายด้วยกล้องเสียมากกว่าคุณช่อเอื้องเก่งจังเลยนะครับทำได้ทุกอย่างเลยขอบคุณค่ะที่ชมเป็นเรื่องปกติค่ะผู้หญิงทุกคนถูกสอนให้เอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์รวมถึงผู้ชายด้วยฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงน้องสาวคุณนะคะเขาจะปลอดภัยถ้าเขาอยู่กับภูผาคนนั้นเก่งกว่าฉันเยอะเลยค่ะแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าเขาสองคนจะได้เจอกันก็ตอนพายุเข้าเราวงแตกไปคนละทางนี่นาคุณลืมไปแล้วหรอคะว่าเพื่อนฉันเป็นเจ้าถิ่นและเขาชำนาญเส้นทางในป่าแห่งนั้นมากรู้ทุกซอกทุกมุมฉันเสียอีกไม่ค่อยรู้เท่าไหร่จึงพาคุณเดินออกมาจากป่าที่ไร่ของชาวบ้านนี่ไงคะก่อนที่จะหลงป่าไปมากกว่านี้ ได้ยินแบบนี้ผมก็ค่อยโล่งอกหน่อยขอโทษนะคะที่ทำให้การท่องเที่ยววันนี้หมดสนุกใครว่าล่ะสนุกมากเลยล่ะผจญภัยสุดๆ สองคนหัวเราะร่าจริงอย่างที่ชิคหนุ่มพูดเขาสนุกกับการผจญภัยในครั้งนี้จริงๆทั้งสนุกและตื่นเต้นแถมยังท้าทายอีกด้วยและลุ้นว่าสองคนนั้นจะหาทางออกจากป่าได้อย่างไรมาถึงตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกสงัดพายุก็สงบลงเสียงริดดิ่งเรไรดังกังวานทั่วพื้นป่าทั้งสองนอนลงข้างกองไฟโดยที่ศีรษะของช่อเอื้องเอนไปพิงที่หัวไหล่ของชายหนุ่มตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ในขณะที่ตัวเขาพิงอยู่กับเสาต้นหนึ่งภายในกระท่อมทั้งสองนอนหลับโดยไม่รู้ตัวด้วยความอ่อนเพลียเช่นเดียวกับภูผาและเจ้าหญิงไลลาหญิงสาวต่างแดนผู้ไม่เคยออกไปผจญภัยกับโลกภายนอกก็นอนหลับโดยไม่รู้ตัวขณะที่ศีรษะของเธอซบลงที่ตักของชายหนุ่มที่นอนเหยียดขายาวไปข้างหน้าแต่เจ้าตัวยังไม่หลับสองมือหนาลูบผมหญิงสาวอย่างอ่อนโยนใบหน้าขาวนวลทำให้ชายหนุ่มอดไม่ได้ที่จะโน้มศีรษะลงไปจูบหน้าผากนวลโดยไม่ให้เจ้าตัวได้รู้พอหญิงสาวขยับกายชายหนุ่มก็ทำทีเป็นหลับสองคนนอนพักในถ้ำยันเช้าก็รู้สึกตัว
เมื่อมีเสียงนกร้องที่ออกหากินในตอนเช้าโดยที่เจ้าหญิงไลลาตื่นก่อนเมื่อรู้ว่าตนได้นอนหนุนตักชายหนุ่มทั้งคืนเธอก็รู้สึกเขินอายตายแล้วนี่เรานอนหนุนตักเขาทั้งคืนเลยเหรอเนี่ยน่าอายจริงแล้วมือบางก็เขย่าร่างใหญ่ที่นอนกรนเบาๆคุณภูผาตื่นได้แล้วเธอเขย่าร่างใหญ่อยู่หลายรอบกว่าจะรู้สึกตัวเช้าแล้วเหรอครับค่ะเช้าแล้วค่ะป่านนี้คุณช่อเอื้องกับพี่ชายฉันจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้มีช่อเอื้องอยู่ทั้งคนไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับงั้นเหรอคะฉันค่อยสบายใจหน่อยงั้นเราก็ออกตามหาพวกเขากันเถอะค่ะหญิงสาวเอ่ยแล้วลุกพรวดขึ้นอย่างคล่องแคล่วเธอชักชอบการผจญภัยแบบนี้เข้าให้แล้วมันทั้งตื่นเต้นและท้าทายชายหนุ่มเห็นดังนั้นก็ลุกขึ้นตามสอดสายตาไปซ้ายทีขวาทีก่อนจะจูงแขนหญิงสาวไปทางทิศใต้โดยทำไม่รู้ไม่ชี้ด้านหญิงสาวก็ปล่อยให้ชายหนุ่มจับมือถือแขนโดยไม่พูดสักคำยอมเดินตามแต่โดยดีเธอรู้สึกปลอดภัยอุ่นใจเมื่อได้อยู่ใกล้กับผู้ชายคนนี้คนที่เป็นคนธรรมดาไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นคนติดดินแต่มีน้ำใจยิ่งใหญ่ซึ่งหายากมากในยุคนี้นับว่าเธอโชคดีที่ได้มาเจอเขาคนนี้เขาช่างเป็นคนดีไม่คิดล่วงเกินเธอทั้งที่มีโอกาสคนแบบนี้แหละที่เธอปรารถนาช่อเอื้องคุณอันดาอยู่ไหนครับท่านพี่คุณช่อเอื้องอยู่ไหนคะสองคนเดินแหวกป่าไปปากก็ตะโกนเรียกคนทั้งสองคนไปด้วยเผื่อว่าเจอกันจะได้กลับออกไปพร้อมกันโดยที่ภูผามั่นใจว่าทั้งสองปลอดภัยเพราะช่อเอื้องก็รู้จักพื้นที่รอบนอกดีกว่าป่านนี้น่าจะพากันออกจากป่าไปได้แล้วทั้งสองก็เดินไปถึงกระท่อมที่ทั้งสองใช้พักค้างคืนแต่ไม่เห็นสองคนแล้วเนื่องจากสองคนนั้นได้ออกจากป่าไปก่อนหน้านั้นแล้วนี่กองไฟยังไม่มอดดีเลยนะคะคุณภูผาหญิงสาวชี้ให้ภูผาดูควันไฟที่ยังคุกรุ่นภายในกระท่อมใต้ต้นไม้ใหญ่ภูผาเหลือบไปเห็นไฟแช็กที่หล่นอยู่ข้างกองขี้เถ้าก็รู้ได้ทันทีว่าคือของช่อเอื้องเขาจึงมั่นใจว่าทั้งสองปลอดภัยและออกจากป่านี้ไปแล้วเพราะช่อเอื้องชำนาญเส้นทางแถวนี้ดีเธอเคยมาทำไร่อยู่แถวนี้ภูผาจึงพาเจ้าหญิงในสภาพมอมแมมทั้งสองคนมีสภาพไม่ต่างกันนักเดินลัดเลาะลงจากเขาตอนนี้ก็สว่างแล้วเส้นทางเดินจึงไม่น่ากลัวนักเหมือนตอนกลางคืนประมาณ1 ชั่วโมงเศษสองคนก็ไปถึงไร่ชาและร้านของช่อเอื้องซึ่งเขาก็พบกับสองคนนั้นอยู่ที่นั่นจริงๆทันทีที่เจ้าหญิงไดลาเห็นชิคหนุ่มก็โผล่เข้าไปกอดด้วยความดีใจท่านพี่ไลลาเจ้าเป็นยังไงบ้างพี่เป็นห่วงเจ้าทับแย่ข้าไม่เป็นไรค่ะท่านพี่โชคดีที่มีพี่ภูผาช่วยเอาไว้พี่ภูผาชิคหนุ่มทวนคำใช่ค่ะพี่ภูผาพาเข้าไปพักในถ้ำด้วยข้าตื่นเต้นมากเลยล่ะอ๋อเหรอดีขอบใจมากนะภูผาที่ดูแลน้องสาวผมเป็นอย่างดีด้วยความยินดีครับทั้งยินดีแล้วก็เต็มใจอย่างยิ่งครับคุณอันดาภูผายิ้มอย่างภูมิใจชิคหนุ่มก็ยิ้มให้ในใจก็แอบคิดไปว่าหากองค์หญิงไลลาได้ภูผาเป็นคู่ครองก็คงจะดีไม่ใช่น้อยแต่ก็นั่นแหละปลูกเรือนก็ต้องตามใจผู้อยู่เรื่องนี้ต้องแล้วแต่เจ้าหญิงไลลาที่จะตัดสินใจจากข่าวพายุถล่มไร่ชาและบริเวณใกล้เคียงทำให้พระบิดาและพระมารดาของเจ้าหญิงไลลาเป็นห่วงธิดาองค์เดียวเป็นอย่างมากได้เดินทางมาเยือนเมืองดามะเพื่อหารือกับราชานารายณ์พระบิดาของชิคหนุ่มซึ่งเขาก็เป็นห่วงองค์รัชทายาทเช่นกันจึงได้โทรติดต่อมายังไร่ชาและทราบว่าลูกๆได้ออกไปผจญภัยกลางป่ายังไม่มีใครกลับออกมาจากป่าเลยสร้างความกังวลใจให้ผู้ใหญ่ทั้งสองเป็นอย่างมาก
จึงได้เดินทางมาที่ไร่ชาในเช้าวันนี้ด้วยเครื่องบินส่วนตัวที่บ้านพักเชิงเขาทั้งช่อเอื้องภูผาชิกอันดาและเจ้าหญิงไลลาหลังจากชำระร่างกายเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยก็รับประทานอาหารเช้าด้วยกันที่โต๊ะไม้กลางแจ้งหน้าบ้านพักที่มีร่มเงาจากต้นไม้ใหญ่ในบริเวณนั้นไม่มีใครเป็นไข้หรือไม่สบายแต่อย่างใดทุกคนแข็งแรงและปลอดภัยดีทั้ง4 คนรับประทานอาหารด้วยกันและพูดคุยกันอย่างสนุกสนานและเป็นกันเองในขณะเดียวกันที่ร้านของช่อเอื้องพระราชาทั้ง4 พระองค์ในสถานะสามัญชนกำลังพูดคุยอยู่กับคนงานเฝ้าร้านและเธอก็ชี้มือขึ้นไปที่บ้านพักเชิงเขาแล้วก็มีคนงานหญิงอีกคนเดินนำทางขึ้นไปที่ไร่ชาที่ตอนนี้ไร่ชามีความเสียหายเป็นหย่อมๆจากพายุรุนแรงเมื่อคืนโดยที่บุคคลที่อยู่บนบ้านเชิงเขาไม่รู้ตัวมาก่อนว่าจะมีแขกคนสำคัญมาเยือนเสียงหัวเราะสนุกสนานอย่างเป็นกันเองดังเข้ามาใกล้เรื่อยๆราชินีอามาพระมารดาเจ้าหญิงไลลาเริ่มมีรอยยิ้มขึ้นมาเมื่อได้ยินเสียงลูกสาวหัวเราะท่านพี่นั่นเสียงลูกหญิงของเราใช่ไหมเพคะราชินีอามาหันไปถามสวามีที่เดินตามหลังมาด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มและหมดกังวลเมื่อได้ยินกับหูว่าลูกสาวสุดที่รักปลอดภัยดีใช่แล้วนั่นเสียงของไลลาลูกของเราเองข้าจำได้งั้นเรารีบไปเถอะท่านพี่ข้าน่ะอยากกอดลูกสาวข้าเต็มทีแล้วไม่ต้องรีบหรอกอามาประเดี๋ยวก็ได้ลื่นหกล้มกันพอดีองค์นาเซียท่านลุงของชิกหนุ่มเอ่ยขัดขึ้นเพราะเห็นว่าทางที่เดินนั้นมีความลื่นและลาดชันประกอบกับฝนที่เฉอะแฉะเกรงจะเกิดอันตรายจึงต้องเดินอย่างระมัดระวังเดินไปไม่นานก็ขึ้นไปถึงบ้านพักที่อยู่สูงสุดของไร่ชาหรือบ้านพักเชิงเขาทันทีที่เจ้าหญิงไลลาเห็นพระมารดาและพระบิดาก็ร้องเรียกด้วยความดีใจโผล่เข้าไปกอดเสด็จแม่เสด็จพ่อมาได้ยังไงเพคะภูผาและช่อเอื้องที่นั่งร่วมโต๊ะต่างมองหน้ากันนี่มันอะไรกันทำไมคุณไลลาถึงเรียกชายหญิงสูงอายุตรงหน้าว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่หรือว่าเธอจะเป็นองค์หญิงจากต่างแดนคิดแล้วทั้งสองก็มองหน้ากันเหมือนรู้ความคิดของกันและกันก่อนจะหันไปมองชายหนุ่มที่นั่งตรงกันข้ามแล้วเขาผู้นี้ล่ะเป็นอะไรเป็นใครกันแน่แต่ทั้งคู่ก็ได้แต่นิ่งตะลึงกับภาพตรงหน้าได้แต่รอดูสถานการณ์ต่อแบบเงียบๆแล้วราชานารายณ์ก็เดินเข้ามาโอบไหล่เจ้าชายอันดาที่นั่งอยู่เพราะตอนนั้นเขาก็ตกตะลึงทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันไงไอ้ลูกชายเจ้าไม่เป็นอะไรใช่ไหมพ่อใจหายหมดคิดว่าจะไม่มีองค์รัชทายาทสืบทอดบัลลังก์เสียแล้วฮ่าฮ่าฮ่ายิ่งทำให้ช่อเอื้องและภูผาช็อกเข้าไปอีกนี่มันอะไรกันองค์รัชทายาทอะไรกันทำไมไม่มีใครบอกไม่มีใครพูดอะไร2 คนมองหน้ากันเลิกลากพร้อมเครื่องหมายคำถามขึ้นมาเต็มหน้าทันใดนั้นเสียอานนท์ก็พรวดพลาดเข้ามาและรีบเข้าไปทำความเคารพแด่องค์ราชาทั้ง4ซึ่งเปรียบเสมือนเจ้านายของเขาฝ่าบาทขอพระราชทานอภัยที่กระหม่อมมาช้าพอดีถนนขาดหลายจุดก็เลยมาช้าขอรับไม่เป็นไรหรอกอานนท์ข้าเข้าใจดีไม่ถือโทษโกรธเจ้าหรอกเสียอานนท์หันไปเห็นภูผาและช่อเอื้องอยู่ในอาการตกตะลึงจึงเรียกทั้งสองให้ได้สติช่อเอื้องภูผารีบมาทำความเคารพองค์ราชาแห่งดามะและคัสมาสิเร็วค่ะเสียภูผาและช่อเอื้องรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้มายืนตรงหน้าพระราชาทั้ง4 พระองค์และองค์รัชทายาทก่อนจะโน้มตัวเพื่อทำความเคารพอย่างอ่อนน้อมและไม่กล้าสบตาเจ้าชายและเจ้าหญิงทั้งที่ก่อนหน้านี้ก็คุยกันอย่างออกรสออกชาติจนเจ้าหญิงต้องเอ่ยทักขึ้นด้วยความเป็นกันเองคุณภูผาคุณช่อเอื้องทำไมต้องหลบหน้าด้วยล่ะปฏิบัติกับข้าและท่านพี่เหมือนเดิมนั่นแหละท่านพ่อท่านแม่ท่านลุงเพคะ
คุณช่อเอื้องและคุณภูผาเป็นคนดีมากและเป็นเพื่อนของลูกเองเพคะ ถ้าไม่ได้เขาทั้งสองลูกกับท่านพี่คงหลงป่าแน่เลยเพคะ เจ้าหญิงไลลาหันไปพูดกับผู้ใหญ่ที่มาเยือนทำให้ราชาทุกพระองค์รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจที่ลูกๆได้มาเจอคนดีๆมีน้ำใจอย่างพวกเขาสองคน เห็นแบบนี้ก็ทำให้ทุกพระองค์เลิกกังวลและยินดีให้โอรสและธิดาคบหาหนุ่มสาวชาวเขาสองคนนี้ต่อโดยไม่เจาะจงว่าจะคบแบบไหน กษัตริย์จากต่างแดนได้พำนักอยู่ที่ไร่ชาแห่งนี้3 วันก็เดินทางกลับประเทศแต่เจ้าหญิงไลลาและเจ้าชายอันดายังไม่อยากกลับขออยู่ต่ออีกสักพักเพราะไหนๆพระบิดาและพระมารดาและท่านลุงก็ไฟเขียวแล้วจึงขออยู่เก็บความสุขกับคนรักให้ชุ่มปอดหนุ่มสาวทั้ง2 คู่จึงมีความยินดีและดีใจที่ได้คบหาโดยไม่ต้องหลบๆซ่อนๆแต่ถึงกระนั้นภูผาและช่อเอื้องก็ยังเกรงๆทำตัวไม่ถูกกับการที่ต้องคบหากับเจ้าหญิงและเจ้าชายต่างแดนที่มีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเจ้าเรียกข้าอย่างเดิมน่ะดีแล้วช่อเอื้องไม่ได้หรอกเพคะฉันข้าหม่อมฉันเรียกคุณเหมือนเดิมนั่นแหละไว้เราแต่งงานกันเมื่อไหร่เจ้าค่อยเรียนรู้ธรรมเนียมก็แล้วกันแต่งงานช่อเอื้องอุทานเสียงดังจนคนงานในไร่ที่กำลังเก็บชาหันมามองพร้อมกับหัวเราะกันคิกคักช่อเอื้องนั้นเขินจนหน้าแดงวิ่งเข้าไปที่ร้านทันทีช่อเอื้องเจ้ายังไม่ชินอีกเหรอวิ่งหนีทำไมรอข้าด้วยชีกหนุ่มวิ่งเหยาะๆตามหญิงสาวเข้าไปในร้านนี่เธอจะได้แต่งงานกับเจ้าชายจริงๆหรือนี่มันไม่ใช่ความฝันใช่ไหมในใจคิดไปต่างๆนานาระคนตื่นเต้นและดีใจแล้วมือหนาก็โอบจากด้านหลังลมหายใจอุ่นๆระบายรถต้นคอของเธอทำให้ภายในใจสั่นรัวและร้อนวูบวาบแล้วจมูกโด่งๆก็เลื่อนมาแตะที่แก้มแดงระเรื่ออย่างไม่ทันตั้งตัวอุ๊ยท่านอายเขาอายใครล่ะไม่เห็นมีใครเลยชายหนุ่มโอบกอดเธอไว้เขาดีใจที่ได้เจอและได้รักกับคนที่เขาเคยประทับใจเมื่อสมัยยังเด็กทางด้านคู่ของภูผาและเจ้าหญิงไลลาก็ไม่ต่างกันนักภูผาแทบไม่กล้าแตะเนื้อต้องตัวเจ้าหญิงเพราะทั้งเกรงและทั้งเขินจนองค์หญิงต้องเป็นฝ่ายรุกเสียเองพี่ภูผาจับมือน้องสิคะจูงมือเหมือนตอนที่เราอยู่ในป่าด้วยกันไงแบบนี้เจ้าหญิงไลลาถลาไปจับมือภูผาที่เดินนำหน้าโดยไม่กล้าแม้แต่จะจับมือหญิงสาวจนเขาต้องสะดุ้งและหันมายิ้มให้กับสาวน้อยที่ไม่ถือตัวคนนี้วินาทีนี้เขาคิดจะทำอะไรบางอย่างในขณะที่มือทั้งสองจับกันไว้แน่นภายในใจของชายหนุ่มต้องตัดสินใจตามที่ใจต้องการสายตาทั้งคู่ประสานกันอย่างลึกซึ้งก่อนที่มือหนาของชายหนุ่มจะช้อนร่างบางขึ้นมาไว้ในวงแขนอย่างนุ่มนวลงั้นผมขอทำแบบนี้ละกันนะครับ องค์หญิงใบหน้าหวานในอ้อมแขนส่งยิ้มยั่วยวนชายหนุ่มที่จ้องมองเธออย่างไม่วางตาแล้วริมฝีปากหนาก็เคลื่อนลงมาประกบริมฝีปากแดงระเรื่อในวงแขนอย่างอ่อนโยน2 เดือนต่อมางานอภิเษกสมรสทั้ง2 คู่ก็ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เพียงแต่ต่างเมืองกันเท่านั้นโดยเจ้าชายอันดาก็ได้อภิเษกสมรสกับช่อเอื้องหญิงสาวสามัญชนเช่นเดียวกับเจ้าหญิงไลลาเธอก็ได้อภิเษกกับชายหนุ่มสามัญชนอย่างภูผาที่จนป่านนี้ก็ยังเจียมเนื้อเจียมตัวตลอดเวลาเช่นเดียวกับช่อเอื้องเธอนอบน้อมถ่อมตนจนชาวเมืองต่างก็รักใคร่ชิคาของราชาอันดาที่บัดนี้พระองค์ก็ได้ขึ้นของราชบัลลังก์แทนพระบิดาที่อยากพักผ่อนเพราะชราเต็มทีโดยที่ช่อเอื้องนั้นเธอก็ได้พาแม่ของเธอไปอยู่ที่วังด้วยทำให้2 แม่ลูกไม่ต้องลำบากอีกต่อไปเพราะมีค่ารับใช้อยู่รายล้อม2 ปีต่อจากนั้นเธอก็ได้ให้กำเนิดพระโอรสและพระธิดาฝาแฝดสร้างความปลาบปลื้มให้แก่ชาวเมืองดามะเป็นอย่างมากโดยเฉพาะเสด็จปู่ยิ้มไม่หุบกุมมือคุณยายไว้โดยไม่รู้ตัว
ทางด้านเจ้าหญิงไลลาก็ได้ให้กำเนิดธิดาองค์น้อยที่หน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักน่าชังไม่แพ้เสด็จแม่ สร้างความดีใจให้กับเสด็จตาเสด็จยายเป็นอย่างมาก ทั้งสองเมืองไปมาหาสู่กันเป็นประจำเสมือนบ้านพี่เมืองน้อง และนานๆครั้งทั้งสองจะพาลูกๆมาพักผ่อนอย่างไร่ชา ที่ทั้งสองได้พบรักกันเป็นครั้งแรกนั่นเอง จบบริบูรณ์ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังนะคะ สวัสดีค่ะ